วิธีการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งจะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกได้นะคะมันมีเงื่อนไขสำคัญอยู่หนึ่งข้อค่ะคือประเทศนั้นจะต้องได้เป็นเจ้าของสกุลเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยถ้าพูดเงื่อนไขข้อนี้อาจจะฟังดูเหมือนว่าถ้างั้นก็ไม่มีใครที่จะสามารถขึ้นมาแทนที่สหรัฐอเมริกาที่เป็นเจ้าของดอลลาร์สหรัฐได้แล้วแหละเพราะว่าดอลลาร์สหรัฐตอนนี้คือมีปริมาณคนใช้มากที่สุดในโลกส่วนอันดับ2 3 4คือเทียบไม่ติดไม่ใกล้เคียงปริมาณการใช้ดอลลาร์สหรัฐในโลกเลยและใช่มันไม่มีเงินของรัฐบาลไหนในโลกเลยค่ะที่จะสามารถสู้หรือแม้แต่กระทั่งเทียบเคียงเงินของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้แต่มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินของรัฐบาลไหนสู้ไม่ได้แล้วจะไม่มีสินทรัพย์ไหนในโลกเลยสู้ดอลลาร์สหรัฐได้มันมีสินทรัพย์หนึ่งที่พอจะสู้ไหวอยู่นะคะนั่นก็คือทองและมีประเทศที่เป็นคู่แข่งทางตรงของอเมริกาเลยค่ะนั่นก็คือตะโกนดังๆใช่จีนพยายามใช้ทองคำนะคะในการที่จะมาต่อกรกับดอลลาร์สหรัฐและคลิปนี้ทรายจะเล่าให้ฟังว่าประเทศจีนมีวิธีการอย่างไรในการใช้ทองคำเพื่อต่อกรกับดอลลาร์สหรัฐของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะดอลลาร์แข็งแกร่งแต่จีนแข็งกร้าวอย่างนี้มันต้องสวนน้ำแอปเปิลผสมน้ำองุ่น 100% กลิ่นแอปเปิลอาโอมริจากญี่ปุ่นไปเลยค่ะเอาจริงๆนะคนจะตีกันราคาทองมันจะขึ้นหรือมันจะลงเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้ค่ะแต่ว่าเราสามารถเติมความสดชื่นกันได้นะคะกับยูนิฟหอมกลิ่นแอปเปิลอาโอมริจากญี่ปุ่นไม่ดีว่ะให้สดชื่นหอมหวานสไตล์ญี่ปุ่นงานนี้ราคาทองผันผวนที่สุดในรอบหลายปีแต่ความสดชื่นไม่มีผันผวนนะคะด้วยยูนิฟน้ำแอปเปิลผสมน้ำองุ่น 100% กลิ่นแอปเปิลอาโอมริดื่มง่ายพรีเมียมดื่มได้ทุกวันค่ะจีนเนี่ยนะเป็นหนึ่งในปัจจัยเลยที่ทำให้ทองคำมันพุ่งแรงถึงแม้ว่าวันที่ทรายออกอากาศเนี่ยคือมันจะพุ่งขึ้นหรือมันจะพุ่งลงก็ไม่รู้นะแต่เอาเป็นว่าปี2 ปีที่ผ่านมาราคาทองคำมันพุ่งแรงมากๆและจีนคือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำมันพุ่งแรงขนาดนั้นนะคะซึ่งเราจะมาดูจากกราฟนี้กันก่อนเลยนะคะเราจะเห็นว่าแต่ก่อนจีนเขาก็เป็นคนที่ซื้อขายทองคำซื้อขายตามปกติแหละกราฟมันก็จะแบบแบนๆไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษใช่ป่ะจนกระทั่งถึงช่วงปีที่รัสเซียไปโจมตียูเครนนะคะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคือกราฟทองคำของจีนมันก็พุ่งขึ้นแบบเยอะเลยเพราะว่าจีนคือหนึ่งในประเทศที่บอกว่าฉันไม่สามารถเชื่อใจสหรัฐอเมริกาได้อีกต่อไปหลังจากที่เห็นประเทศรัสเซียเนี่ยโดนยึดเงินไปเลย300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วกราฟของจีนเนี่ยในการซื้อทองมันก็เพิ่มขึ้นต่อไปอีกค่ะหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะประกาศเรื่องแบบภาษีกีดกันการค้าอะไรใดๆซึ่งทำให้จีนแบบอยากจะเอาตัวเองออกไปจากใต้เงาของคำว่า US Treasury ให้ได้เร็วและให้ได้มากที่สุดมันก็เลยทำให้ช่วงปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่จีนเนี่ยซื้อแล้วก็โกยทองเข้าคลังเยอะและเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของจีนเลยค่ะซึ่งประเทศจีนเอาจริงถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆคือไม่ได้ประกาศแต่ทุกการกระทำของจีนมันยิ่งกว่าตะโกนอีกนะว่ากำลังทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะถล่มดอลลาร์สหรัฐให้ได้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาซึ่งครั้งหนึ่งจีนเคยเป็นคนที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกามากที่สุดในโลกเทติดต่อกันมาหลายปีจนตอนนี้ค่ะจีนเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาทิ้งไปแล้วหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐคำถามที่ต้องถามต่อมาเลยก็คือว่าจีนเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาขนาดนั้นมันกระทบกับตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาไหมคำตอบจริงๆนะคำตอบคือกระทบแต่ไม่เยอะขนาดนั้นเพราะอะไรรู้ป่ะเราไปดูขนาดของตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกากันนะคะมันอยู่ที่มากกว่า27 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐคือใหญ่มากค่ะดังนั้นการที่ประเทศจีนนะจะเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาต่อให้จะเทมามากที่สุดในโลกแล้วจะกี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐก็ตามมันก็ยังเป็นแค่แบบส่วนเล็กแหละของ27 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเก็ตปะแต่อย่างที่บอกว่าจีนทำทุกวิถีทางแปลว่าไม่ใช่แค่เทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาค่ะมันยังมีวิธีอื่นอีกที่จีนทำนะคะอย่างเช่นวิธีที่ People's Bank of China หรือว่า PBOC เนี่ยคือเขา
มาเล่นในตลาดทองคำในฐานะผู้ซื้อทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกแล้วจีนคือไม่ได้ซื้ออย่างเดียวด้วยตอนนี้นะจีนกำลังสร้างเหมือนแบบสร้างป้อมปราการในการสู้รบโดยใช้ทองคำเนี่ยมาสู้นะคือจีนได้สร้างตลาดการซื้อขายทองคำขึ้นมาเองเลยค่ะชื่อว่า Shanghai Gold Exchange ซึ่ง Shanghai Gold Exchange ตอนนี้เป็นตลาดซื้อขายทองคำแท่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้วถามว่าหูเพิ่งสร้างทำไมถึงจะมาใหญ่แซงแบบตลาดในตะวันตกได้อะฟังอีกทีนะ Shanghai Gold Exchange คือตลาดซื้อขายทองคำแท่งที่มันจับได้อย่างเงี้ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะไม่ได้บอกว่าเป็นตลาดซื้อขายทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพราะว่าตลาดตะวันตกอ่ะเขายังใหญ่กว่าถ้าบอกว่าเป็นตลาดซื้อขายทองคำอะไรก็ได้จะแบบจะแท่งหรือกระดาษก็ได้ส่วนจีนเขาไม่เน้นขายทองคำที่เป็นสัญญาแบบ derivative กระดาษเข้าใจปะถ้าเป็นแท่งแบบจับต้องได้ที่จีนใหญ่ที่สุดแต่ถ้าเกิดรวมตลาดที่มี derivative สัญญาทองคำที่เป็นกระดาษแบบนั้นด้วยตะวันตกยังใหญ่ที่สุดค่ะและล่าสุดนะคะจีนก็ไปเปิดคลังทองคำแห่งใหม่เลยที่ฮ่องกงแล้วก็เปิดสิ่งที่เรียกว่า Gold Corridor ด้วย Gold Corridor นะมันคือเครือข่ายคลังทองคำที่จะเอาไว้ใช้ร่วมกันในประเทศที่อยู่ในกลุ่ม BRICS คือใครที่แบบใช้จ่ายเป็นเงินหยวนถือเงินหยวนไว้จะสามารถเอาหยวนมาแลกเป็นทองคำได้เลยแบบใน Gold Corridor เดี๋ยวจะมีอธิบายละเอียดให้หลายคนฟังอย่างนี้จะคิดเหมือนทรายตอนแรกแหละทรายที่อ่านนะก็คือเหมือนแบบเฮ้ยนี่จีนกำลัง copy paste ในสิ่งที่สหรัฐอเมริกาเคยทำเลยนี่คืออะไรให้เงินหยวนไปแลกทองคำได้จะให้หยวนเป็นเหมือนคูปองแลกทองคำใช่ป่ะสหรัฐอเมริกาเคยทำแล้วซึ่งแน่นอนจีนบอกออกไปแบบนี้มันมีคนที่แบบแล้วฉันจะเอาทองไปไว้กับจีนจะดีเหรอใช่เดี๋ยวมันมีประเด็นนี้แน่ๆแหละแต่ว่าก่อนจะไปถึงประเด็นนั้นนะมาฟังข้อดีของการที่จีนจะใช้ทองคำในการแบ็กอัพหยวนกันก่อนเพราะการที่จีนประกาศว่าจะใช้ทองแบ็กอัพหยวนคือให้หยวนไปแลกทองได้เดี๋ยวกลับไปกลับมาแบบนี้เนี่ยนะมันจะแก้เพนพอยต์ของคนที่ถือดอลลาร์เลยก็คือว่ามันจะทำให้เงินหยวนน่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีเพราะว่าดอลลาร์ไม่ได้มีทองแบ็กหลังนี่ซึ่งการที่หยวนจะมีทองหนุนหลังอ่ะมันจะเป็นข้อดีตรงที่ว่าทองมันพิมพ์เพิ่มไม่ได้ทองมันลดมูลค่าไม่ได้ทองมันผิดนัดชำระหนี้ไม่ได้ซึ่งนี่คือคุณสมบัติ3อย่างที่ทั้งโลกกลัวและดอลลาร์สหรัฐทำได้และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จีนทำในการซื้อทองครั้งนี้คือสังเกตไหมว่าจีนไม่ว่าข้อมูลอะไรจะแบบปิดบังหรือว่าเบลอแต่ข้อมูลการซื้อทองจีนเปิดเผยเหมือนแบบตะโกนให้โลกรู้เลยทั้งที่จริงๆแล้วนะประเทศจีนถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อทองแบบลับๆได้ทำได้แต่เปิดเผยทำไมอันนี้ต้องมีเหตุผลเพราะจริงๆแล้วการตั้งใจกว้านซื้อทองของจีนเนี่ยเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่จะทำให้จีนกลายเป็น gold standard ค่ะคือทำให้ทั้งโลกรู้เลยนะว่าจีนมีทองคำมากขนาดไหนซึ่งถึงแม้ว่าจีนจะประกาศตัวเลขออกมาก็จริงนะว่าจีนกว้านซื้อทองคำขนาดไหนแต่ก็ยังมีสำนักข่าวจากตะวันตกนะที่ก็ออกมาบอกอยู่ดีแหละว่าถึงแม้ว่าจีนจะบอกแล้วว่าซื้อแค่ไหนแต่เอาจริงๆไม่ใช่ทั้งหมดยกตัวอย่างเช่น Bloomberg Economics นะคะ JP Morgan แล้วก็ World Gold Council เนี่ยประเมินว่าจีนเอาจริงๆน่าจะมีทองคำไม่ใช่ 2,300 ตันแบบที่ประกาศออกมาจริงๆจีนน่าจะมีทองคำแบบประมาณ 3,500 ถึง 5,000 ตันที่ยังไม่ได้เปิดเผยเลยด้วยซ้ำแล้วเหตุผลที่จีนยอมที่จะใช้ข้อนี้นะและประกาศออกมาว่าจีนซื้อทองมากแค่ไหนนะเพราะจีนก็อยากจะให้ทั้งโลกรู้ค่ะว่าในการที่จีนประกาศว่าจะใช้ทองคำมาต่อกรกับดอลลาร์หรือว่าจะใช้ทองคำมาแบ็กหยวนเนี่ยนะมันแปลว่าจีนมีทองเยอะขนาดไหนและนี่มันจะแปลว่าจีนจะสามารถเดินออกมาจากใต้ร่มการปกครองของคำว่า US Treasury ได้แล้วและมันไม่ใช่แค่ประเทศจีนด้วยนะที่พยายามจะเดินออกมาจากเงาที่ปกคลุมของคำว่า US Treasury ให้ได้ประเทศอื่นก็อยากจะเดินออกมาให้ได้เหมือนกันเราดูจากอะไรรู้ปะดูจากปริมาณเงินทุนสำรองของแต่ละประเทศที่อยู่ในรูปแบบ US Treasury ค่ะจะเป็นในรูปแบบพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็ดีสินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์สหรัฐก็ดีคือมันลดลงค่ะคือถ้ารวมๆกันทั้งโลกแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ทั้งโลกมีสินทรัพย์ที่เป็นสำรองเนี่ยที่เป็นสกุลเงินของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยต่ำที่สุดในรอบหลาย10 ปีเลยถ้างั้นคำถามต่อไปก็คือนะถ้าที่ทรายบอกว่าทองคำมันเป็นสินทรัพย์ที่มันจึ้งขนาดนั้นจริงๆมันจะสามารถที่จะสู้กับดอลลาร์สหรัฐได้จริงๆ
เอาจริงๆทองคำเกิดก่อนดอลลาร์สหรัฐมาตั้งหลายพันปีทำไมยังไม่เคยเห็นมีสักครั้งเลยที่ทองคำจะถล่มดอลลาร์สหรัฐได้อะรออะไรอยู่มีคำตอบนะคะคำตอบก็คือทองคำเนี่ยเขาเป็นสินทรัพย์ที่ใช้ไม่สะดวกทุกคนรู้แหละมันก็เลยถูกจัดอยู่ในประเภทของสินทรัพย์ที่อยู่กันคนละระดับกับดอลลาร์สหรัฐค่ะค่อยๆตามมานะมันจะมีกฎของ Basel Bank ค่ะที่เขาเอาไว้จัดลำดับของสินทรัพย์แต่ละอย่างไม่เหมือนกันแล้วก็จะมีกฎในการใช้ที่ไม่เหมือนกันก่อนหน้านี้นะคะในกฎของ Basel III เนี่ยทองคำจัดอยู่ใน Tier 3ซึ่งแปลว่าธนาคารทั้งหลายธนาคารพาณิชย์อะไรใดๆเนี่ยสามารถที่จะเก็บทองคำไว้ได้นะแต่เก็บทองคำไว้แล้วอ่ะจะมาบุ๊กมูลค่าลงบัญชีอ่ะบุ๊กได้ครึ่งเดียวเพราะว่าเขาอยากจะให้แน่ใจว่าทองคำเนี่ยจะถูกเก็บไว้เป็นแค่สินทรัพย์เพื่อเก็บเพื่อความมั่นคงไม่ใช่เก็บเพื่อแบบเอามาใช้จ่ายและที่ห้ามเลยเนี่ยห้ามใช้ทองคำในการเอามาจับจ่ายใช้สอยแน่ๆแหละและห้ามธนาคารใช้ทองคำในการปล่อยเงินกู้ไม่ได้นะแต่ตอนนี้เลเวลของทองคำมันถูกอัปเกรดแล้วใน Basel III นะคะจากเทียร์3มาเป็นเทียร์1แปลว่าอะไรแปลว่าธนาคารที่เก็บทองคำเอาไว้นะแล้วตอนที่เป็นเทียร์3บอกว่าจะบุ๊กมูลค่าทางบัญชีได้แค่ครึ่งเดียวใช่ป่ะพอเปลี่ยนเป็นเทียร์1ธนาคารสามารถบุ๊กมูลค่าทางบัญชีของทองคำได้เต็มจำนวนไปเลยแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเทียร์1แล้วก็ยังห้ามไม่ให้เอาทองคำมาจับจ่ายใช้สอยและห้ามใช้ทองคำในการปล่อยกู้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือยังห้ามในการที่ให้ธนาคารเนี่ยนะมาใช้ทองคำในการทำสิ่งที่เรียกว่า repo ก็คือการที่ธนาคารเนี่ยให้กู้ยืมกันเองเพื่อที่จะเพิ่มสภาพคล่องแบบไวๆแบบข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยแบบขอยืมหน่อยแบบหมุนไม่ทันขอคืนนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนอะไรอย่างเงี้ยคือใช้เงินเฟียสได้แต่ใช้ทองคำยังไม่ได้และด้วยความที่ทองคำถึงแม้ว่าจะบุ๊กมูลค่าทางบัญชีได้เต็มจำนวนแต่มันยังเอามาใช้ทำอะไรไม่ได้เลยมันก็เลยทำให้เลเวลทองคำใน Basel III ถึงแม้ว่าจะเป็นเทียร์1แต่ก็ยังเป็นได้แค่โลหะมีค่าเงาสวยๆแค่นั้นถ้าอย่างนั้นระดับอะไรที่มันจะสูงกว่าเทียร์1มีแน่นอนมันเรียกว่า HQLA หรือ High Quality Liquid Asset ค่ะซึ่งจะเป็น asset ที่ถูกจัดว่าปลอดภัยมากมีเสถียรภาพมากและมีสภาพคล่องมากพอที่ธนาคารจะเอามาเป็นสินทรัพย์ค้ำประกันหรือว่าจะเอาไว้ใช้ปล่อยเงินกู้ก็ได้เทียร์นี้มันถึงจะทำให้สินทรัพย์นี้ใช้เป็นสินทรัพย์ค้ำประกันได้จริงๆระดมทุนได้จริงๆกู้ยืมได้จริงๆซึ่งทองยังไม่ได้อยู่ในเทียร์นี้ค่ะแต่สินทรัพย์ที่อยู่ในเทียร์นี้คือดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งเป็น HQLA อยู่แล้วมันก็เลยทำให้ดอลลาร์สหรัฐนะคะไม่ว่าจะแบ็คข้างหลังด้วยอะไรก็ตามแต่มันป๊อปปูล่ากว่าทองค่ะเพราะว่ามันเอามาใช้จ่ายได้จริงๆไงคะเอามาใช้เป็นหลักค้ำประกันได้เป็นเงินกู้ได้เป็นเงินทำอะไรใดๆได้เหมือนอย่างเช่นว่าถ้าวันหนึ่งแบบบริษัทของคุณแบบเฮ้ยเงินสดไม่พอขึ้นมาคุณจะไปกู้มาเป็นทองไม่ได้คุณก็ต้องวิ่งไปกู้เป็นแบบเป็นเงินเฟียดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละตรงนี้คือคำตอบของคำว่าทองเป็นสินทรัพย์ที่จึ้งมากแต่ทำไมยังไม่เคยโค่นดอลลาร์สหรัฐได้มันอยู่ที่เทียร์ของสินทรัพย์กับกฎเกณฑ์ในการใช้ได้ใช้ไม่ได้ตรงนี้แหละทองกับดอลลาร์เดือดไม่ไหวขอแวะเติมความสดชื่นหน่อยนะคะกับ Univ น้ำแอปเปิลผสมน้ำองุ่น 100%กลิ่นแอปเปิลอาโอโมริค่ะคือมันดื่มง่ายจริงๆหวานกำลังดีเลยค่ะเป็นรสชาติแบบน้ำแอปเปิลผสมน้ำองุ่นขาวแล้วกลิ่นก็คือหอมกลิ่นแอปเปิลอาโอโมริจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะดื่มแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะด้วยความที่น้องเป็นน้ำผลไม้แท้ 100% ก็จะมาพร้อมวิตามิน A C E คือเติมคุณค่าระหว่างวันเลยอร่อยอยากลองแล้วใช่ปะไปซื้อเลยค่ะกล่องละ20 บาทเท่านั้นซื้อมาแล้วอย่าลืมเอาไปแช่เย็นด้วยนะคะจะได้ฟีลสดชื่นแบบUniv 100% Apple Aomori เพราะฉะนั้นถ้าทำถึงตรงนี้แล้วถามว่าจีนจะต้องทำยังไงถึงจะทำให้ทองคำไปสู้กับดอลลาร์สหรัฐได้ก็น่าจะเห็นภาพกันแล้วนะว่าจะต้องทำให้ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ขึ้นจากเทียร์1ไปเป็น HQLA ให้ได้ไงถ้าเลื่อนขั้นได้ทองคำจะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมาเลยแน่นอนไหมไม่รู้ดีกว่าแต่ว่าเราลองตั้งสมมติฐานกันได้นะเช่นแบบลองจินตนาการว่าแล้วถ้าเกิดว่าทองคำมันเลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นแบบสินทรัพย์แบบ HQLA จริงๆเอามาแบบจับจ่ายใช้สอยได้จริงๆกู้ยืมได้จริงๆสภาพบริบททางการเงินมันจะเป็นยังไง
คำตอบข้อแรกเนี่ยถ้าคิดแบบคร่าวๆนะยังไม่ลงรายละเอียดก็มีความเป็นไปได้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะไม่อยากถือดอลลาร์แล้วก็ไปถือทองแทนดิในเมื่อทองเป็น HQLA แล้วจะถือดอลลาร์ไว้ทำไมแต่มันยังมีรายละเอียดมากกว่านั้นนะตัวอย่างแรกก็คือทองอะทองยังไงก็ยังเป็นทองเฮ้ยทองเป็นโลหะเวลาจะเอามาใช้ทำไงสไลด์เป็นผงแล้วจ่ายอย่างเงี้ยเหรอมันก็ยากไปเปล่ามันดูลำบากนะมันดูไม่น่าจะใช้กันได้ง่ายๆอ่ะเขาก็เลยถึงต้องมีแบบตั้งแต่ตอนสมัยดอลลาร์ว่าเอาดอลลาร์มาแลกเป็นทองแล้วไปใช้จ่ายเป็นดอลลาร์แทนอะไรอย่างงี้สิแล้วมีคนตั้งคำถามไหมมีแน่นอนมีคนตั้งคำถามค่ะคำตอบมันอยู่ที่ไหนคำตอบมันอยู่ใน BRICS Summit ครั้งที่ผ่านมาค่ะที่จีนพยายามจะออฟเฟอร์นะคะให้ทุกคนที่เป็นสมาชิกของ BRICS เนี่ยใช้เงินหยวนซึ่งหลังจากที่จีนออฟเฟอร์ให้ทุกคนใช้เงินหยวนไปแล้วก็มีคนบอกว่าจริงๆใช้เงินหยวนมันใช้ได้แหละแต่ฉันอยากใช้ดอลลาร์มากกว่ามันดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่าแล้วก็ถามจีนว่าไหนจีนลองบอกมาดิว่าจะเอาอะไรค้ำหยวนถ้าจะให้พวกเราใช้อ่ะจีนบอกว่าเราค้ำเงินหยวนด้วยเศรษฐกิจของจีนเพราะจีนคือโรงงานของโลกซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่มีประสิทธิภาพแต่ถ้าพวกคุณจะมาใช้เงินหยวนกันจริงๆเราจะมีสิทธิพิเศษเพิ่มให้อีกอย่างคือเราจะทำให้พวกคุณมั่นใจโดยการที่คุณจะสามารถเอาเงินหยวนที่อยู่ในมือนั้นมาแลกเป็นทองคำเมื่อไหร่ก็ได้คนฟังว้าวอยู่2 วินาทีแล้วก็มีคนแทรกขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้ทรงนี้เคยเห็นอเมริกาทำมาแล้วเราจะไว้ใจให้จีนทำได้ยังไงหรอพอมีคนสวนกลับแบบนี้นะคะโหจีนหน้าเกือบหงายแต่คว้าไว้ได้ทันเพราะอย่าลืมว่าจีนมีทักษะสกิลพิเศษที่ไม่เหมือนใครในโลกเลยก็คือจีนก๊อปเก่งและที่สำคัญเมื่อก๊อปอเมริกามาแล้วจีนมีความสามารถในการที่จะพัฒนาสินค้าที่ก๊อปมาให้มันดีกว่าต้นฉบับค่ะจีนก็เลยสร้างระบบที่ทรายเล่าไปก่อนหน้านี้ระบบที่เรียกว่า Gold Corridor คือจะเป็นเครือข่ายทองคำให้คนเอาทองมาฝากที่จีนแต่เวลา verify เนี่ยจะเป็นการยืนยันโดยประเทศต่างๆเลยคล้ายๆกับระบบบล็อกเชนแต่ว่าแมนนวลหน่อยมันจะเป็นแบบแอนาล็อกหน่อยคือแบบเข้าไปดูจริงๆตรวจจริงๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งของจริงเป็นยังไงไม่รู้นะไม่เคยเห็นแต่ที่เขาเขียนอธิบายไว้เนี่ยก็คือใช่ Go Corridor จะมีเขาเรียกว่ายานแม่อยู่ที่ฮ่องกงเป็นคลังใหญ่ของจีนใช่ปะแล้วตอนนี้เขากำลังสร้างคลังทองคำเนี่ยในอีกหลายประเทศที่เป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ก็ที่แน่ๆก็จะมีทั่วเอเชียเลยตะวันออกกลางที่แอฟริกาเพื่อที่จะเอาไว้ให้ทุกคนแบบมั่นใจว่าถ้าจะซื้อขายกันเป็นเงินหยวนแล้วทุกคนแบบกำเงินหยวนจำนวนมหาศาลไว้ในมือแบบไม่ต้องมานั่งกังวลว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นกับแบบการเมืองเศรษฐกิจในจีนหรือเปล่าหรือจีนจะบิดผิวอะไรใดๆหรือเปล่าไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าเงินหยวนที่อยู่ในมือเอาไปแลกเป็นทองกับ Gold Corridor ได้เลยเมื่อไหร่ก็ได้ซึ่งไอ้ Gold Corridor เนี่ยมันคือส่วนต่อขยายที่ตอนนั้นอะอเมริกาเขาไม่ได้ทำไงและไม่จบอย่างที่บอกจีนมีนี่ด้วยตลาดซื้อขายช่างไห่ Go Exchange หรือว่า SEG ขึ้นมาเป็นระบบเลยนะเพื่อให้แต่ละประเทศเนี่ยเขาสามารถติดตามทองคำแท่งได้เลยว่าแบบแท่งนี้ของใคร Serial Number เท่าไรความบริสุทธิ์ยังไงเช็คได้เลยก้อนนั้นของฉันอย่างนี้ที่เขาบอกไว้นะและความพิเศษที่ช่างไห่ Go Exchange ไม่เหมือนตลาดซื้อขายทองคำในตะวันตกแบบไฮไลท์เลยคือจีนบอกว่าช่างไห่ Go Exchange เนี่ยนะจะซื้อขายทองคำทุกๆออนซ์ที่ซื้อผ่าน SGE จะเป็นทองทางกายภาพรูปคลำและจับต้องได้เท่านั้นจะไม่ใช่แค่ตัวเลขบนแอปพลิเคชันไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษคุณจะสามารถซื้อและเอาทองออกไปก็ได้หรือจะตัดสินใจฝากทองเอาไว้ใน Go Corridor ก็ยอมได้เรามีบริการโอเคจีนจะเอาทองมาซื้อขายจริงเกือบดีละแต่ยังมีอีกหนึ่งคำถามนะทุกคนรู้ใช่ปะว่าราคาทองแบบผันผวนมากค่ะเดี๋ยวขึ้นก็ขึ้นแรงจังลงก็ลงแบบตกใจเลยอย่างเงี้ยจะเอาทองมาซื้อขายอ่ะมันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่ราคาขึ้นลงอะค่ะพี่ทำยังไงดีอะค่ะกับตรงนี้จีนเขาก็เตรียมคำตอบเอาไว้แล้วค่ะถ้าใครเป็นนักเทรดเขาจะรู้จักคำว่า MA เส้น MA moving average ซึ่งจีนบอกว่าถ้าเกิดว่าจะเอาทองคำมาใช้ในการแบบซื้อขายแลกเปลี่ยนนะเขาจะไม่ใช้ราคาทองคำวันนี้
เราจะได้ไม่ต้องตกใจราคาทองคำวันนี้อะไรแบบนี้กันแต่ว่าเขาจะใช้คำว่า MA moving average คือราคาค่าเฉลี่ยทองคำ200 วัน MA 200 ค่ะซึ่งวิธีนี้เนี่ยจีนก็บอกว่ามันก็จะลดความผันผวนของการใช้ทองคำเป็นแบบสินทรัพย์ในการซื้อขายได้แบบเยอะประมาณหนึ่งเลยซึ่งถ้าเกิดว่าประเทศจีนสามารถทำได้ทั้งหมดที่ว่ามานี้จริงๆนะมันก็จะเป็นการที่จีนพาโลกทั้งใบเนี่ยไม่ใช่สิโลกฝั่งที่อยากจะอยู่ข้างจีนเนี่ยกลับเข้าสู่การเงินที่เรียกว่า gold standard และถ้าเกิดว่าทองคำถูกเอาไปใช้แบบที่จีนบอกเอาไว้ได้จริงๆคือสามารถที่จะใช้จับจ่ายใช้สอยแบบนั้นได้เลยเนี่ยมันจะเท่ากับว่าสเตตัสหรือว่าเลเวลของสินทรัพย์ที่เรียกว่าทองคำนะถูกปรับจาก Tier 1ไปเป็น HQLA เลยโดยที่มันเกิดจากวิธีการใช้ไม่ต้องให้ตะวันตกหรือว่าใครมา approve สเตตัสของทองเลยคือไม่ต้องรอการแต่งตั้งหรือการยินยอมจากโลกตะวันตกว่างั้นเถอะก็คือจีนสามารถใช้แบบนี้ได้สเตตัสมันอัพเลยแล้วถ้าเกิดว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจริงอีกนะมันจะต้องมีคำถามแน่ๆเกิดขึ้นกับทุกประเทศทั่วโลกแหละว่าจากนี้ไปเราจะถือสินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์สหรัฐที่มีหนี้ค้ำอยู่ข้างหลังหรือจะไปถือหยวนที่เขาบอกว่าจะใช้ทองคำค้ำอยู่ข้างหลังดี